มาครับ สวัสดีครับแม่นาวันนี้ผมจะมาสกิปปิ้งเพื่อเหยื่ออเมซอนฟอกเมื่อคืนตรงนู้นผมมาสกิปมืดๆเลยน่าจะมีไซส์2กัดครับแต่กัดไม่โดนมาดูกันครับว่ามันจะกัดยังไงช่วงเช้าตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงกว่าโอเคครับเราไปดูกันไปแล้วครับสายวิ่งแล้วครับนะเจ้าคนเฮียฟูไอ้สัตว์ไม่ส่งยังไส้แหละผมอะจริงเฮียขายหรือเปล่าวะลองเสียงวัดด้วยครับมีกัดครับมีกัดไม่อย่างนี้ส่งไม่ได้สายผมฟูพอดีนี่มันกัดไม่โดนวะมันอ่อนจังวะสัตว์ปลากัดตายฟูเฉยมันอ่อนจังวะเลี้ยงแม่นจะด้วยกำแพงมีปลาเหมือนกันครับ2 ช็อตแล้วผมเช้านี้ปลากัดดีครับมันกัดไม่ค่อยโดนทำไมวะกัดแต่มันกัดไม่ค่อยโดนครับนะผมก็ไม่ได้ลากเร็วอะไรวะทีละตอนนี้
แจ๋วๆแน่ แหนมันเริ่มหนาด้วยครับปลามันก็เลยกัดไม่ค่อยแม่น